to our mindful English moral storytelling The Two Birds ขอต้อนรับสู่เรื่องราวเกี่ยวกับนกสองตัวที่มีพฤติกรรมใกล้เคียงกับตัวเราจะเป็นอย่างไรนั้นขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะA long, long time ago, there was a king who took care of a big city. กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีพระราชาองค์หนึ่งทรงปกครองเมืองใหญ่เมืองหนึ่ง Near that big city, in the forest, there lived two birds. They were brothers. มีลูกนกพี่น้องสองตัวอาศัยอยู่ในป่าซึ่งอยู่ใกล้ๆกันกับเมืองใหญ่แห่งนั้น On one side of the forest was a village full of robbers. On the other side was a village full of hermits. ด้านหนึ่งของภูเขาเป็นที่อยู่ของพวกโจร500 คนส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นอาสมของฤาษี500 ตน One day, while the two brothers were running to fly, a strong wind came and parted them. They fell into the two different villages. วันหนึ่งขณะที่นกทั้งสองพี่น้องกำลังหัดบินอยู่นั้นก็เกิดพายุใหญ่พัดนกทั้งสองพี่น้องไปตกคนละแห่ง The younger bird fell into the robber's village near their nests and tools, so he was named สัตติคุมพะนกผู้น้องไปตกระหว่างกองอาวุธในหมู่บ้านโจรพวกโจรจึงตั้งชื่อให้ว่าสัตติคุมพะ The older bird fell into hermit's village near their flower plants, so he was named บุพกะส่วนนกผู้พี่ไปตกระหว่างกองดอกไม้ใกล้อาสมฤาษีเหล่าฤาษีจึงตั้งชื่อว่าบุพกะ The younger brother grew up in the robber's village. He already saw bad actions and already heard bad words. สัตติคุมพะนกผู้น้องเจริญเติบโตในระหว่างพวกโจรได้เห็นแต่กิริยาวาจาที่ไม่ดีงาม The older brother grew up in the hermit's village, where he already saw good actions and already heard good words. ส่วนบุพกะนกผู้พี่เจริญเติบโตในระหว่างพระฤาษีทั้งหลายได้เห็นแต่กิริยาวาจาที่ดีงาม One day, the king and his men went into the forest to catch a deer. He told his men, อยู่มาวันหนึ่งพระราชาพร้อมด้วยบริวารหมู่ใหญ่เสด็จออกป่าล่าสัตว์ทรงประกาศว่า If you see a deer, don't let it go. หากกวางหนีไปทางผู้ใดอาญาจะมีแก่ผู้นั้น A deer came out and ran right past the king. พระองค์ทรงธนูยืนซ่อนอยู่ในซุ้มที่เขาจัดถวายเมื่อพวกทหารตีพุ่มไม้กวางตัวหนึ่งวิ่งหนีไปทางพระราชา His men saw that he could not catch the deer and smiled at him. พวกอำมาตย์ต่างร้องถามกันว่ากวางหนีไปทางผู้ใดเมื่อทราบว่าหนีไปทางพระราชาต่างก็พากันยิ้มเยาะพระองค์ The king fell back and shouted out. พระราชารีบขึ้นรถพระที่นั่งสั่งให้นายสารถีรีบตามไปจับกวางให้ได้ I will catch that deer. He jumped into his chariot and told his driver to go fast. His men could not follow him. พวกบริวารไม่สามารถตามรถของพระองค์ได้ทันจึงมีเพียงพระราชาและนายสารถี2 คนเท่านั้นที่ติดตามกวางไป The king looked everywhere, but he could not find the deer, so started to go back. At noon, he stopped to eat his meal near a small stream. ทรงตามจนเที่ยงวันก็ไม่พบจึงเดินทางกลับในระหว่างทางได้แวะพักเสวยพระกยาหารที่หนองน้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง After eating, the king slept on his chariot. His driver kept a lookout for him while he was sleeping, not knowing they were close to the robber's village. แล้วพระองค์ก็ได้บรรทมพักผ่อนบนราชรถโดยมีนายสารถีก็คอยเฝ้าระวังอยู่โดยไม่รู้เลยว่าณตรงนั้นอยู่ใกล้กับหมู่บ้านโจร At the same time, all the robbers had gone out.
leaving just the cook and Satikumpa in the village ณบ้านโจรพวกโจรพากันออกจากบ้านเข้าป่ากันหมดเหลือแต่นกสติคุมพะและครอบครัวคนหนึ่งเท่านั้นสติคุมพะ was flying around the village and saw the king ขณะนั้นนกสติคุมพะบินออกจากบ้านไปพบพระราชาเข้า he thought that ก็คิดว่า If this man dies I can have his gold and his money เราจะฆ่าแล้วปล้นชิงทรัพย์เสียสติคุมพะ flew back and told the cook what he saw แล้วจึงบินกลับมาบอกครอบครัวว่าพบชายมีทรัพย์ The cook went to find that man with สติคุมพะ Once the cook saw the man he knew he was a king ฝ่ายครอบครัวรีบออกไปดูเมื่อทราบว่าเป็นพระราชา He was afraid and said to the bird จึงพูดว่า Are you crazy? He is the king and the king always has a lot of men เจ้าบ้าไปแล้วหรือจึงจะปล้นพระราชาขึ้นชื่อว่าเป็นพระราชาถึงจะเข้าป่าก็ยังทรงมีอานุภาพมากอยู่นกตอบว่า Are you afraid? You never feel afraid when you are drunk. Kill him and get his gold and his money. ท่านพ่อครัวเวลาเมาท่านเก่งกาจมากไม่ใช่หรือมาบัดนี้ท่านทำไมไม่ทำโจรกรรมเล่า สติคุมพะ said to the cook The king woke up and heard the bird and the cook talking to each other. He did not like what the bird said. พระราชาได้ยินเสียงคุยกันก็ทรงตื่นจากบรรทมและทรงไม่พอพระทัยในกริยาวาจาของนกยิ่งนัก So he told his driver to quickly leave this place. จึงปลุกนายสารถีแล้วรีบเสด็จไปโดยเร็วสติคุมพะ became angry as the king started to leave. He shouted เมื่อนกสติคุมพะเห็นดังนั้นก็รีบบินตามและร้องตะโกนว่า Where are all the robbers? The king is leaving. Don't let him go. Catch him. Kill him. พวกโจรพากันไปไหนเสียหมดเล่าพระราชากำลังจะหนีไปแล้วรีบนำอาวุธมาจับพระราชาเร็วเข้าอย่าให้รอดชีวิตไปได้ While the little bird was still shouting, the king and his steward had gone. ในระหว่างที่เจ้านกกำลังบินตามพร้อมกับร้องตะโกนอยู่นั้นพระราชาก็ได้ทรงเสด็จออกจากหมู่บ้านโจรไปแล้ว